เรื่องนี้เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับคุณยายคนหนึ่งที่ได้เผลอพูดอะไรบางอย่างออกไปทำให้มีวิญญาณเข้ามาสิงสถิตแล้ววิญญาณนั้นก็ค่อยๆกัดกินร่างของยายจนทำให้เธอเริ่มไม่เป็นตัวเองเหมือนมีคนหลายคนอยู่ในร่างเดียวจนสุดท้ายคนในบ้านก็เริ่มทนไม่ไหวเพราะยายเริ่มแสดงอาการหลอนๆให้พวกเขาเห็นกับเรื่องที่มีชื่อว่ารุมกินยายนินทาผีก่อนจะไปรับชมรับฟังเรื่องราวหลอนๆฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของคุณเอ๋เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อ20 กว่าปีก่อนในวันที่คุณเอ๋ยังอยู่บ้านกับคุณยายที่มีนบุรีในสมัยนั้นที่มีนบุรีจะยังไม่มีถนนตัดจะมีเพียงคลองใหญ่ๆเวลาเดินทางแต่ละทีก็จะใช้วิธีการพายเรือเป็นหลักที่บ้านจะมีคุณเอ๋ยายพ่อและก็น้ารวมถึงสามีของน้าอยู่ด้วยกันส่วนตาของคุณเอ๋ได้เสียไปแล้วตาของคุณเอ๋ชื่อว่าตาหล่อมีอยู่วันหนึ่งคุณเอ๋ได้นั่งเล่นอยู่ที่ใต้ถุนบ้านส่วนยายก็พายเรือไปเอาแกลบจากโรงสีใกล้ๆบ้านเพื่อจะเอามาทำเป็นเชื้อเพลิงระหว่างที่ยายพายเรือไปเรื่อยๆก็ไปผ่านกับวัดในหมู่บ้านเลยวัดไปก็จะเป็นป่าช้าอยู่ๆยายก็นึกถึงตาหล่อแล้วก็พูดขึ้นมาลอยๆว่าถ้าเกิดว่าตาหล่อยังอยู่คงไม่เหนื่อยขนาดนี้เพราะเส้นทางที่ยายพายไปจะมีผักตบชวาเต็มไปหมดถ้าจะพายผ่านไปได้ก็ต้องออกแรงค่อนข้างเยอะยายเล่าว่าหลังจากที่แกพูดคำนี้จบอยู่ๆก็มีเหมือนคนมาช่วยดันเรือทำให้ผักตบชวาแหวกออกแล้วหลังจากเหตุการณ์นั้นยายก็จำอะไรไม่ได้เลยซึ่งคุณเอ๋ที่อยู่ที่บ้านก็เห็นว่ายายพายเรือกลับมาพร้อมกับแกลบจากนั้นแกก็เดินขึ้นไปเฉยๆโดยที่ไม่ได้ทักทายใครหรือคุยกับใครที่บ้านเลยทุกคนในบ้านก็ไม่ได้สนใจอะไรจนถึงช่วงเย็นทั้งพ่อและน้าต่างก็ทำกับข้าวกันเสร็จน้าเลยเดินขึ้นไปตามยายข้างบนบ้านแกค่อยๆเดินไปหายายที่นั่งเล่นอยู่พร้อมกับเรียกว่าแม่จากนั้นน้าก็เอามือไปแตะแขนของยายด้วยความที่น้าเองก็เป็นคนทรงมาก่อนทันทีที่แตะตัวยายแกก็รู้สึกถึงความผิดปกติบางอย่างแล้วในตอนนั้นเองยายก็หันมาหาน้าพร้อมกับทำตาขวางจากนั้นก็แลบลิ้นมาเลียรอบปากน้าถึงกับตกใจรีบดึงมือออกตอนนี้แกรู้แล้วว่ายายต้องไม่ปกติแล้วแน่ๆเลยเดินไปคุยกับพี่น้องคนอื่นๆที่อยู่ข้างล่างคุยไปคุยมาก็สรุปได้ว่าคนที่อยู่ในร่างของยายน่าจะเป็นคุณตาที่มาสิงอยู่แต่หลังจากนั้นยายก็ลงมาทานข้าวตามปกติท่าทางต่างๆเหมือนจะกลับมาเป็นยายคนเดิมก่อนที่แกจะเล่าเรื่องที่แกพายเรือไปเอาแกลบให้ทุกคนได้ฟังทุกคนได้ใช้ชีวิตกันตามปกติจนแม่และพ่อของคุณเอ๋ได้พากันย้ายมาอยู่ที่นนทบุรีเพราะพ่อต้องมาทำงานแถวนี้แต่ก็ได้กลับไปเยี่ยมยายบ้างเป็นบางครั้งเวลาผ่านไปจนถึง3 ปีทุกอย่างดูเหมือนจะเป็นปกติไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่แล้วอยู่ๆน้าก็โทรมาบอกแม่ของคุณเอ๋ว่าตอนนี้ยายป่วยหนักให้ทุกคนมาเยี่ยมยายหน่อยวันถัดไปทั้งคุณเอ๋และพ่อกับแม่ก็เดินทางไปที่นนทบุรีเพื่อจะไปเยี่ยมยายพอไปถึงน้าก็เล่าให้ฟังว่ายายมีอาการแปลกๆทุกวันแกจะไม่ทานข้าวแม้แต่มื้อเดียวจะมีแค่วันโกนเท่านั้นที่ยายจะทานข้าวแล้ววันที่คุณเอ๋มาเยี่ยมก็ตรงกับวันโกนพอดีทุกคนได้แต่สงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ในเช้าวันนั้นทุกคนก็เตรียมอาหารเพื่อที่จะใส่บาตรแล้วก็แบ่งอาหารบางส่วนใส่ไว้ในกะละมังด้วยความสงสัยคุณเอเลยเดินเข้าไปถามยายตรงๆเลยว่ายายทำไมยายถึงไม่กินข้าวแล้วในตอนนั้นเองอยู่ๆยายก็เดินตรงไปที่กะละมังสำหรับใส่กับข้าวที่เหลือยายหันมาหาคุณเอแล้วก็พูดว่ากูขออาหารกินหน่อยยังไม่ทันที่คุณเอจะพูดอะไรยายก็ใช้มือหยิบข้าวที่อยู่เต็มกะละมังมากินเรื่อยๆจนหมดกะละมังคุณเอเห็นแบบนั้นก็ถึงกับอึ้งเธอถามยายว่ายายกินข้าวไปได้ยังไง
เยอะขนาดนี้ไม่จุกหรือไม่อ้วกเหรอก่อนที่ยายจะตอบกลับมาว่ากูไม่จุกหรอกแล้วกูก็ไม่อ้วกด้วยเพราะกูไม่ได้กินคนเดียวคุณเอ๋ได้แต่ยืนงงด้วยความที่คุณเอ๋เคยประสบอุบัติเหตุมาก่อนทำให้ปัจจุบันขาคุณเอ๋ต้องดามเหล็กหลังจากเกิดอุบัติเหตุครั้งนั้นเธอก็เริ่มจะมีเซนส์ขึ้นมานิดหน่อยเธอเริ่มคิดแล้วว่าสิ่งที่กำลังคุยกับเธอผ่านร่างของยายอยู่ไม่ใช่ยายแน่ๆเธอเลยพูดกับยายไปว่ายายมีอะไรยายบอกให้เอฟังได้ไหมจากนั้นยายก็หันหน้ามาแล้วก็ยิ้มให้พร้อมกับพูดว่ามึงไม่กลัวกูเหรอแต่คุณเอก็ตอบกลับไปว่าเธอไม่กลัวให้ยายพูดมาเลยว่าที่เข้ามาอยู่ในร่างยายตอนนี้เป็นใครกันแน่แล้วยายก็บอกว่ากูน่ะมีหลายตัวที่อยู่ในร่างของกูตอนนี้คุณเอก็ถามไปว่ามีใครบ้างล่ะยายบอกเอหน่อยที่ร่างของกูตอนนี้มีตาหล่อยายเผือกแล้วก็ยายเหมือน3 คนนี้อยู่ในร่างของกูซึ่งพอคุณเอได้ยินแบบนั้นเธอถึงกับตกใจเพราะทั้ง3 คนนี้เธอรู้จักทั้งหมดคนแรกคือคุณตาคนที่2ก็คือน้องสาวของคุณตาส่วนคนสุดท้ายก็คือน้องสาวของคุณยายซึ่งทั้ง3 คนก็เสียไปแล้วคุณเอพยายามถามว่าแล้วมาอยู่ในร่างของยายอยากให้ยายทำอะไรยายก็พูดสวนมาเลยว่ากูไม่ได้อยากให้มันทำอะไรกูแค่หิวกูอยากกินกูก็ขอกินบ้างเดี๋ยวถึงเวลากูก็จะไปเองพอพูดจบอยู่ๆก็เหมือนเป็นเสียงยายพูดสลับกับคุณยายที่สิงอยู่พูดคุณเอถามต่อว่าถ้ามาอยู่กับยายจริงๆแล้วตอนนี้อยู่ที่ไหนของบ้านยายก็หันหลังแล้วก็ชี้ไปในอากาศอยู่นี่ไงจากนั้นแกก็ชี้จนครบ3 จุดซึ่งคุณเอเองก็มองไม่เห็นแต่เธอก็เริ่มขนลุกไปหมดทั้งตัวพอคุยจบเวลาก็ผ่านไปจนถึงช่วงดึกทุกคนเริ่มเตรียมตัวเข้านอนกันที่บ้านจะเป็นบ้านไม้ยกใต้ถุนสูงด้านในบ้านจะเป็นโถงโล่งๆเป็นลักษณะบ้านไม้ของคนในสมัยก่อนที่จะมีแค่พื้นที่กว้างๆไม่ได้แยกเป็นห้องระหว่างที่ทุกคนนอนอยู่กลางห้องอยู่ๆยายที่อยู่ในมุ้งก็ลุกขึ้นมาแล้วก็ร้องลิเกทั้งแม่และคุณเอ๋ต่างก็ตกใจกับสิ่งที่เห็นเพราะก่อนหน้านี้ยายไม่เคยร้องลิเกมาก่อนแล้วแกก็ไม่ได้เป็นลิเกด้วยแกร้องโหยหวนอยู่แบบนั้นจนคุณเอ๋ก็เริ่มกลัวเธอคิดในใจว่ายายคงไม่ได้ป่วยหรอกแต่ที่เห็นร้องเพลงอยู่แบบนั้นไม่น่าจะใช่ยายจริงๆเวลาผ่านไปจนถึงเช้าคุณเอ๋กับครอบครัวก็เดินทางกลับมาที่นนทบุรีเหมือนเดิมเวลาผ่านไปจนถึง2 อาทิตย์น้าก็ได้โทรติดต่อมาหาแม่อีกครั้งน้าบอกว่ายายล้มป่วยอีกแล้วรอบนี้เป็นหนักมากๆถึงขั้นเดินไม่ได้เหมือนว่ายายกำลังจะเป็นอัมพาตได้แต่นอนตัวแข็งอ้าปากไม่ได้เวลาทานข้าวก็ต้องหยอดข้าวต้มผ่านหลอดดูดพ่อกับแม่เลยพาคุณเอ๋กลับไปเยี่ยมยายอีกครั้งเพราะคิดว่ายายคงน่าจะเป็นหนักมากจริงๆพอเดินทางไปถึงช่วงนั้นก็เป็นช่วงเช้าคุณเอ๋มานั่งรอที่ใต้ถุนบ้านระหว่างนั้นทั้งน้าและแม่ต่างก็ช่วยกันแบกยายลงมาต่างคนต่างก็ช่วยกันแบกหัวแบกท้ายค่อยๆลงบันไดมาจนถึงแคร่ใต้ถุนบ้านคุณเอ๋เห็นสภาพยายตอนนี้ก็รู้สึกสงสารยายมากๆเพราะยายขยับตัวไม่ได้ทำได้แค่กรอกตาไปมาซ้ายขวาคุณเอ๋ต้องเป็นคนหยอดน้ำข้าวต้มใส่หลอดให้แกทีละนิดน้าบอกว่าแกเป็นแบบนี้มาได้สักพักแล้วพาไปหาหมอก็บอกว่าไม่ได้เป็นอะไรพอตรวจดูก็ไม่เจออะไรผิดปกติซึ่งทางโรงพยาบาลเองก็ตอบไม่ได้ว่าทำไมยายถึงเป็นแบบนี้ระหว่างที่คุยกันไปเรื่อยๆจนถึง6 โมงเย็นทุกคนก็พากันหามยายขึ้นไปบนบ้านเหมือนเดิมแล้วก็ให้ยายนอนอยู่ข้างบนคนเดียวส่วนญาติคนอื่นๆได้ลงมาที่ใต้ถุนบ้านเพื่อที่จะมานั่งคุยกันตั้งใจว่าค่อยขึ้นไปข้างบนอีกทีตอนเข้านอนทีเดียวระหว่างที่คุยกันอยู่นั้นอยู่ๆด้านบนบ้านก็ได้ยินเสียงโครมครามเหมือนอะไรบางอย่างวิ่งชนกำแพงไปมา
น้ารีบขึ้นไปดูปรากฏว่าสิ่งที่เธอเห็นทำให้เธอต้องกรีดร้องออกมาด้วยความตกใจน้าเห็นว่ายายลุกขึ้นมาแล้วก็วิ่งไปชนหน้าต่างบ้านแกวิ่งชนสลับไปมาซ้ายขวาเหมือนแกจะกระโดดออกจากตัวบ้านให้ได้พอทุกคนได้ยินเสียงน้าร้องก็รีบขึ้นไปข้างบนบ้านทั้งพ่อและน้าผู้ชายอีกคนต่างก็ช่วยกันจับยายเอาไว้ส่วนคนอื่นๆยังคงตกใจกับสิ่งที่เห็นเพราะยายเป็นอัมพาตแล้วทำไมยายลุกขึ้นมาวิ่งแบบนี้ได้ยายพยายามดิ้นจนหลุดแล้วพ่อก็เรียกให้คนมาช่วยจับเพิ่มตอนนั้นแรงยายดูเยอะมากๆทุกคนตัดสินใจแก้ปัญหาด้วยการเอาผ้ามาปิดกระจกทุกบานแล้วก็ล็อกประตูให้สนิทก่อนจะพากันเดินลงไปข้างล่างเหมือนเดิมตอนนี้ยายเริ่มสงบแล้วแต่ยายก็ยังตะโกนมาบอกทุกคนว่าพวกมึงขึ้นมาหากูเดี๋ยวนี้อย่าปล่อยให้กูอยู่คนเดียวคุณเอได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับขนลุกเพราะเธอเป็นคนป้อนข้าวให้ยายเองยายไม่น่าจะมีแรงตะโกนได้ขนาดนี้แล้วคนอื่นๆต่างก็เริ่มกลัวกันทั้งหมดยังไม่มีใครกล้าขึ้นไปอยู่กับยายในตอนนั้นเองจากที่บรรยากาศรอบๆดูเงียบอยู่ๆฝนก็ตกขึ้นมาอย่างหนักเหมือนกับพายุเข้าลมพัดเข้ามาที่ใต้ถุนบ้านจนมีฝุ่นตามมาเยอะมากๆทุกคนเลยต้องย้ายขึ้นไปข้างบนบ้านแต่ยังคงนั่งรวมกันอยู่ที่ระเบียงเพราะไม่กล้าเข้าไปนั่งข้างในในขณะที่ตอนนี้ทุกคนยังคงเห็นยายนอนนิ่งๆอยู่เพราะประตูยังถูกแง้มเอาไว้แต่เหมือนว่ายายจะรู้ว่าลูกหลานคิดอะไรยายตะโกนเสียงดังมาจากข้างในบ้านยังไงมึงก็ต้องเข้ามาหากูอยู่ดีพวกมึงนั่งกันไม่ได้หรอกพอยายพูดจบฝนก็ตกมาแรงขึ้นจนสาดเข้ามาที่ระเบียงบ้านทำให้ทุกคนต้องเข้าไปนอนกันเวลาตอนนั้นก็ประมาณ1 ทุ่มกว่าบรรยากาศข้างนอกเริ่มเงียบทุกคนเลยนำมุ้งมากางเพื่อที่จะเข้านอนกันมุ้งแรกจะเป็นมุ้งของยายที่นอนอยู่ใต้หิ้งพระถัดมาก็จะเป็นมุ้งของแม่กับพ่อใกล้ๆก็จะเป็นมุ้งของป้ากับคุณเอ๋ส่วนตรงพื้นต่างระดับจะเป็นมุ้งของน้าและก็แฟนของน้าเหตุการณ์ก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมอยู่ๆยายก็ลุกขึ้นมาร้องลิเกอีกครั้งแต่รอบนี้ลักษณะที่ยายร้องดูหลอนมากๆยายแลบลิ้นไปมาแล้วก็ร้องลิเกไปด้วยทุกคนต่างก็รู้สึกหลอนไปหมดคุณเอ๋ก็กลัวแม่คุณเอ๋ก็กลัวไม่รู้จะทำยังไงเพราะเป็นแบบนี้คงไม่มีใครนอนหลับได้แน่ๆน้าของคุณเอ๋เลยลุกขึ้นเดินตรงไปหายายแล้วก็พูดว่าแม่นอนได้แล้วดึกมากแล้วแต่ยายก็ได้แต่หัวเราะแล้วก็พูดว่ากูฝากด้วยนะกูฝากน้องมึงด้วยนะแกได้แต่พูดแบบนี้ซ้ำๆด้วยความที่น้าของคุณเอ๋เริ่มชินกับเรื่องนี้แล้วเธอเลยเดินกลับเข้าไปนอนในมุ้งเหมือนเดิมส่วนคนอื่นๆก็พยายามข่มตานอนให้หลับแต่แล้วในตอนนั้นเองอยู่ๆแม่ของคุณเอ๋ที่อยู่อีกมุ้งก็กรีดร้องออกมาเสียงดังแม่ตกใจมากๆเพราะเมื่อกี้ยายได้เข้ามาในมุ้งแล้วก็เข้ามาลูบหัวของแม่พร้อมกับใช้ลิ้นเลียไปที่หัวแม่คุณเอ๋รีบขยับตัวออกมาจากมุ้งตัวสั่นไปหมดเธอหันไปถามยายว่าแม่ทำอะไรพอพูดจบยายก็หัวเราะแล้วก็พูดว่ามึงรักกูไหมมึงรักกูไหมจากนั้นแกก็หัวเราะทุกคนต้องรีบพากันลุกขึ้นมาดูแล้วก็พยายามบอกยายให้กลับไปนอนแต่ยายก็ได้แต่หัวเราะอยู่แบบนั้นแล้วก็กลับไปนอนที่เดิมพร้อมกับยกขาขึ้นทำท่าไขว่ห้างแล้วก็หัวเราะอยู่แบบนั้นทั้งคืนจนในคืนนั้นคนในบ้านต่างก็ไม่มีใครนอนหลับพอเช้าวันรุ่งขึ้นปรากฏว่ายายก็กลับมาเป็นอาการเดิมแกนอนตัวแข็งเหมือนกระดานกระดิกตัวไม่ได้น้ากับพ่อก็ต้องอุ้มแกลงมาข้างล่างเหมือนเดิมด้วยความที่วันถัดไปเป็นวันจันทร์ทำให้ครอบครัวของคุณเอ๋ต้องเดินทางกลับมาที่นนทบุรีอีกครั้งปล่อยให้น้ากับแฟนน้าอยู่ดูแลยายกัน2 คนเวลาผ่านไป1 อาทิตย์น้าก็โทรมาหาแม่อีกครั้งรอบนี้น้าร้องไห้แล้วก็พูดกับแม่ไปว่าน้าเหนื่อยมากๆเหนื่อยที่ต้องดูแลต้องอาบน้ำต้องอุ้มขึ้นอุ้มลงอยู่แบบนี้ทั้งแม่กับน้าและญาติคนอื่นๆเลยคุยกันว่าเดี๋ยวจะลองไปปรึกษาหลวงพ่อกัน
พอเข้าไปในวัดก็ไปเจอกับหลวงพ่อท่านหนึ่งที่ทุกคนนับถือกันอยู่แล้วหลวงพ่อพูดขึ้นมาก่อนเลยว่าถ้าโยมทนได้ยอมที่จะเหนื่อยโยมก็ทำต่อไปนะแต่ถ้าโยมคิดว่าโยมทนไม่ไหวอาตมาก็จะบอกอะไรให้อย่างหนึ่งที่โยมเลี้ยงอยู่ทุกวันนี้ไม่ใช่แม่ของโยมแล้วมันเป็นวิญญาณที่มาสิงสู่อยู่ในร่างแม่ของโยมถ้าไม่ไหวโยมก็เอานี่ไปหลวงพ่อก็ยื่นใบหนาดและผ้ายันผืนหนึ่งให้กับน้าแล้วก็บอกว่าให้เอาของสองอย่างนี้ไปไว้ใต้หมอนของยายแล้วเรื่องทุกอย่างก็จะจบพอทุกคนได้ยินแบบนั้นก็มาปรึกษากันว่าจะเอายังไงต่อจนได้ข้อสรุปมาว่าถ้าน้าไม่ไหวจริงๆก็ให้ทำตามที่หลวงพ่อบอกในวันถัดไปน้าก็ทำเหมือนเดิมอุ้มยายลงมาที่ชั้นล่างแล้วก็แอบเอาผ้ายันกับใบหนาดไปไว้ที่ใต้หมอนของยายพอตกเย็นวันนั้นก็ให้ทุกคนช่วยยกยายขึ้นไปบนบ้านระหว่างที่ตัวยายแตะเสื่อหัวยายกำลังจะลงไปแตะที่หมอนอยู่ๆยายก็ลุกขึ้นมานั่งราวกับว่ายายจะรู้ว่ามีอะไรอยู่ใต้หมอนตอนนั้นน้าก็ได้แต่นั่งร้องไห้แต่ยังไงก็ต้องทำทุกคนพยายามช่วยกดยายให้ยายลงไปนอนบนหมอนจนได้แล้วในตอนนั้นเองตาของยายก็ค่อยๆหลับลงแล้วร่างของยายก็ค่อยๆเหี่ยวไปช้าๆทุกคนในห้องนั้นต่างก็เห็นกันหมดเป็นตาเดียวกันร่างของยายค่อยๆซูบผอมจนเหลือแค่หนังหุ้มกระดูกแล้วพอเช้าวันรุ่งขึ้นยายก็เสียในวันนั้นเลยทุกคนมารวมตัวกันที่บ้านของยายคุยเรื่องจัดงานศพซึ่งยายได้บอกไว้ก่อนหน้านี้แล้วว่าถ้าแกเสียให้จัดงานศพแกที่บ้านอย่าไปจัดที่วัดเพราะแกกลัวผีทำให้ทุกคนได้เตรียมงานกันที่บ้านโดยตั้งโลงศพไว้ที่ชั้น2ในวันงานพระก็มาสวดศพกันตามปกติจนถึงวันเผาโบราณจะมีความเชื่อว่าถ้ายกโลงแล้วก็ห้ามวางโลงเด็ดขาดระหว่างที่พวกผู้ชายพากันยกโลงของยายเพื่อจะเอาไปเผาที่เมนเผาศพปรากฏว่าพวกเขาเอาโลงออกจากประตูไม่ได้ซึ่งแปลกมากๆเพราะตอนเอาโลงเข้ามาก็เข้ามาได้ตามปกติประตูก็ไม่ได้เล็กแต่พอจะเอาโลงออกเหมือนกับว่าโลงใหญ่ผิดปกติขยับยังไงก็ขยับไม่ได้พยายามหมุนจนหลายรอบก็ยังไม่สามารถเอาออกมาได้เป็นแบบนั้นอยู่สักพักใหญ่ตัวโลงก็เริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆจนคนที่ยกก็เริ่มทนไม่ไหวแต่ทุกคนรู้ดีว่ายังไงก็ห้ามวางโลงเด็ดขาดจนสุดท้ายหลวงพ่อก็ต้องเข้ามาช่วยท่านให้คนไปเด็ดกิ่งไม้ที่มีใบติดมาด้วย1 ใบแล้วก็ท่องคาถาอะไรสักอย่างก่อนที่หลวงพ่อจะพูดว่าที่นี่ไม่ใช่ที่ของยายแล้วนะไปอยู่วัดไปอยู่ที่ป่าช้าจะได้สงบจากนั้นหลวงพ่อก็จุดธูปพร้อมกับเดินนำโลงออกไปหน้าประตูปรากฏว่าโลงก็ออกมาได้แบบง่ายๆแล้วศพก็ถูกนำไปที่วัดระหว่างนั้นก็จะมีช่างภาพมาถ่ายรูปเก็บงานแล้วก็มีอยู่จุดหนึ่งที่แปลกมากๆทุกครั้งที่ช่างภาพถ่ายรูปญาติที่ยืนอยู่หน้าโลงศพกลับไม่มีรูปไหนที่ถ่ายติดสักรูปแต่รูปบรรยากาศงานอื่นๆกลับถ่ายติดทั้งหมดคุณเอ๋เลยยกมือไหว้แล้วก็พูดในใจว่ายายเอ๋ขึ้นไปไหว้ยายข้างบนไม่ได้เพราะเอ๋เจ็บขาขอให้ช่างภาพถ่ายรูปได้นะยายเอ๋จะได้ไหว้ยายผ่านรูปแล้วก็ให้ช่างภาพลองถ่ายไปอีกครั้งปรากฏว่าครั้งนี้ภาพถูกถ่ายติดแต่ก็ถ่ายติดแค่รูปเดียวจากนั้นศพก็ถูกนำไปเผาหลังจากงานศพจบคุณเอ๋ก็เดินทางกลับมาที่นนทบุรีจนได้กลับไปบ้านอีกครั้งตอนทำบุญ100 วันทุกคนก็ตื่นขึ้นมาทำบุญกันตั้งแต่เช้าพอถึงช่วงกลางดึกทุกคนก็แยกย้ายกันเข้านอนคุณเอ๋จะนอนกับน้าที่บ้านของยายส่วนแม่และคนอื่นๆก็ไปนอนที่บ้านป้าเพราะไม่กล้านอนที่บ้านหลังนี้ระหว่างที่นอนอยู่น้าก็พูดขึ้นมาว่าเอ๋น้ามีอะไรจะเล่าให้ฟังเอ๋ไม่กลัวนะเอ๋ก็งงก่อนจะบอกให้น้าเล่ามาได้เลยน้าบอกว่าเมื่อวานนี้เป็นวันที่99ของงานศพยายน้านอนอยู่ที่ห้องครัวกับแฟนปกติจะมีหลานคนหนึ่งชื่อพนมชอบกลับมาดึกๆแล้วก็มาหาข้าวกินในห้องครัวน้าเลยบอกพนมไปว่าถ้าเข้ามาในบ้านตอนดึกก็ปิดประตูด้วยนะ
เดี๋ยวจะมีอะไรเข้ามาในบ้านจากนั้นหลานก็ออกไปเล่นข้างนอกส่วนน้ากับแฟนก็นอนอยู่ในมุ้งที่กางอยู่ในห้องครัวเพราะไม่กล้าไปนอนที่ห้องโถงใหญ่ยังคงกลัวยายอยู่พอนอนไปได้สักพักก็ได้ยินเสียงเปิดประตูจากกลางบ้านแล้วก็มีเสียงคนเดินค่อยๆตรงมาที่ห้องครัวน้าคิดว่าคงจะเป็นพนมเลยไม่ได้สนใจอะไรแต่ก็รู้สึกถึงความผิดปกติบางอย่างเสียงที่กินข้าวดูมุมมามากๆน้าเลยหันไปบอกพนมว่าให้กินเงียบๆหน่อยเพราะน้านอนอยู่แต่ยังไม่ทันที่น้าจะพูดอะไรเธอก็ถึงกับช็อกแล้วก็ทำอะไรไม่ถูกเพราะสิ่งที่น้าเห็นคือร่างของยายกำลังก้มกินข้าวอยู่ในฝาชีอยู่น้ากลัวมากๆแต่ตัวก็แข็งลุกไปไหนไม่ได้พยายามจะหยิกแขนแฟนที่อยู่ข้างๆแต่หยิกไปหลายรอบแฟนน้าก็ไม่ยอมตื่นจนเหมือนกับว่ายายจะรู้ตัวแล้วว่าน้ามองอยู่ยายค่อยๆหันกลับมามองที่มุ้งจากนั้นก็เปิดมุ้งออกมาน้าได้แต่เหลือกตาดูสิ่งที่ยายทำเพราะเธอขยับตัวไปไหนไม่ได้ตัวเธอแข็งไปหมดจากนั้นยายก็ค่อยๆลูบหัวแล้วก็หอมไปที่หน้าผากของน้าพร้อมกับพูดว่าแม่ไปแล้วนะก่อนที่ร่างของยายจะเดินไปที่ห้องโถงใหญ่พอยายเดินออกไปน้าก็เริ่มขยับตัวได้เธอพยายามคิดว่าเมื่อกี้ต้องเป็นแค่ฝันแน่ๆเลยคลานออกจากมุ้งเพื่อที่จะไปดูว่ายายยังอยู่หรือเปล่าปรากฏว่าเธอเห็นยายจริงๆยายค่อยๆเดินหายเข้าไปในชั้นที่ตั้งโกรธเอาไว้พอคุณเอ๋ได้ยินแบบนั้นเธอก็ถึงกับขนลุกแล้วอยู่ๆโกรธกระดูกของยายที่อยู่บนชั้นวางก็หล่นลงมาข้างๆของเธอทำให้ผงกระดูกของยายหล่นลงมาเต็มไปหมดคุณเอ๋ถึงกับกรีดร้องแต่น้าก็พยายามปลอบจนเธอหลับไปพอเช้าวันรุ่งขึ้นเธอก็รีบกลับมาที่นนทบุรีตั้งแต่เช้าจนเหตุการณ์มาถึงปัจจุบันก็ไม่เคยมีใครเจอเรื่องราวอะไรแปลกๆเกี่ยวกับยายอีกเลยและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่คุณเอ๋ได้เล่าให้ฟังใครมีเรื่องราวหลอนๆอยากให้เราเล่าให้ฟังสามารถส่งมาได้ทางแฟนเพจ Facebook ได้เลยนะครับเรื่องหน้าเราจะเอาประสบการณ์การเจอผีเรื่องไหนมานินทาให้ทุกคนได้ฟังกันฝากติดตามกันด้วยนะครับสวัสดีครับ